สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องเล่าจากอดีตวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกเรื่องราวของชายที่ชื่อนโปเลียนโบนาปาร์ตบุรุษผู้นี้แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วนะครับเพราะเขาคือปรากฏการณ์คือพายุคือแผ่นดินไหวที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งทวีปยุโรปและสร้างแรงกระเพื่อมที่ส่งผลมาถึงโลกในปัจจุบันลองนึกภาพตามผมนะครับเด็กหนุ่มตัวเล็กๆคนหนึ่งจากเกาะคอร์ซิกาซึ่งเป็นเกาะที่เพิ่งถูกฝรั่งเศสยึดครองได้ไม่นานพูดภาษาฝรั่งเศสสำเนียงประหลาดๆไม่ได้เกิดในตระกูลขุนนางไม่ได้มีเส้นสายอะไรเลยแต่กลับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกได้น่าทึ่งไหมล่ะครับเรื่องราวของเขาไม่ได้เริ่มต้นอย่างสวยหรูเลยครับ 1. จุดเริ่มต้นจากเกาะเล็กๆที่ชื่อคอร์ซิกานโปเลียนเกิดเมื่อปี 1769 ที่เมืองอัชชักซิโยบนเกาะคอร์ซิกาในช่วงเวลาที่เกาะนี้เพิ่งถูกผนวกรวมเข้ากับฝรั่งเศสได้เพียง1 ปีเท่านั้นเองครับพ่อของเขาเป็นทนายความจากครอบครัวชนชั้นสูงท้องถิ่นแต่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแม่ของเขาแม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งเด็ดขาดและมีระเบียบวินัยอย่างที่สุดซึ่งนิสัยเหล่านี้เองที่หล่อหลอมนโปเลียนในวัยแนกจนกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เด็ดเดี่ยวในเวลาต่อมานโปเลียนในวัยเด็กเป็นคนเงียบๆชอบอ่านหนังสือชอบประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องราวของอเล็กซานเดอร์มหาราชและจูเลียสซีซ่าที่เป็นฮีโร่ในดวงใจของเขาใฝ่ฝันที่จะเป็นทหารมาตั้งแต่เด็กและด้วยความสามารถในการเรียนรู้ที่เฉียบคมเขาจึงสอบเข้าโรงเรียนการทหารที่ฝรั่งเศสได้แต่ชีวิตในโรงเรียนมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพื่อนๆที่เป็นลูกหลานขุนนางชั้นสูงต่างดูถูกเขาเพราะเขาเป็นชาวคอร์ซิกาสำเนียงก็แปลกๆไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โตอะไรนโปเลียนเลยกลายเป็นคนไม่มีเพื่อนและใช้เวลาทั้งหมดไปกับการอ่านหนังสือและศึกษาตำราการรบต่างๆเขาเป็นนักยุทธศาสตร์ตั้งแต่เด็กเลยครับคิดดูสิว่าเด็กคนนี้มีความมุ่งมั่นขนาดไหนหลังจากจบการศึกษานโปเลียนได้เป็นนายทหารปืนใหญ่และในช่วงเวลานี้เองครับที่โชคชะตาของเขากำลังจะพลิกผันครั้งใหญ่เพราะอะไรนะเหรอครับก็เพราะการปฏิวัติฝรั่งเศสไงครับพอการปฏิวัติฝรั่งเศสปะทุขึ้นในปี 1789 ราชวงศ์ล้มลงเหล่าขุนนางและนายทหารชั้นสูงจำนวนมากต้องหนีออกนอกประเทศเพื่อเอาตัวรอดทำให้เกิดช่องว่างในกองทัพอย่างมหาศาลและนี่คือโอกาสทองของนโปเลียนปี 1793 นโปเลียนในวัยเพียง 24 ปีได้รับมอบหมายให้ไปบัญชาการทหารปืนใหญ่ในการปิดล้อมเมืองตูลงซึ่งเป็นฐานทัพเรือที่สำคัญของฝรั่งเศสแต่กลับถูกพวกนิยมกษัตริย์ยึดครองและให้อังกฤษเข้ามาช่วยเหลือนโปเลียนเสนอแผนการที่ชาญฉลาดมากครับเขาวิเคราะห์ภูมิประเทศและตระหนักว่าจุดสำคัญไม่ใช่การโจมตีเมืองโดยตรงแต่เป็นการยึดครองเนินเขาที่มองเห็นอ่าวเพื่อจะได้ยิงปืนใหญ่ถล่มเรือรบอังกฤษที่จอดอยู่แผนของเขาได้ผลอย่างน่าทึ่งอังกฤษเห็นท่าไม่ดีก็ต้องรีบถอนกำลังออกไปเมืองตูลงกลับคืนสู่ฝรั่งเศสและนโปเลียนก็กลายเป็นวีรบุรุษแห่งชาติในชั่วข้ามคืนชื่อของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ชนชั้นนำของฝรั่งเศสจากนั้นความสามารถของเขาก็พุ่งทะยานไม่หยุดครับเขาได้รับมอบหมายให้ไปบัญชาการกองทัพฝรั่งเศสในอิตาลีซึ่งในตอนนั้นเป็นกองทัพที่อ่อนแอที่สุดไม่มีเสบียงไม่มีความหวังแต่นโปเลียนเขาใช้จิตวิทยากับทหารเขาพูดปลุกใจว่าถ้าคุณตามผมไปผมจะนำพาคุณไปสู่ดินแดนแห่งความร่ำรวยเกียรติยศและชื่อเสียงและเขาก็ทำได้จริงครับนโปเลียนใช้กลยุทธ์ที่รวดเร็วและไม่คาดคิดเขาเคลื่อนทัพเร็วมากจนกองทัพออสเตรียตั้งตัวไม่ทันเขาชนะการรบแล้วรบเล่าในแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนทำให้เขาได้ฉายาว่านายพลผู้ฟ้าแลบและชื่อเสียงของเขาก็โด่งดังไปทั่วทั้งยุโรปในฐานะนักยุทธศาสตร์ที่เก่งกาจที่สุดแห่งยุคหลังจากสงครามในอิตาลีนโปเลียนกลับมาฝรั่งเศสในฐานะวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แต่สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศยังคงวุ่นวายไม่จบสิ้นรัฐบาลที่เรียกว่าคณะดิเรกตัวที่ปกครองอยู่ในขณะนั้นไร้ประสิทธิภาพและเต็มไปด้วยการทุจริตนโปเลียนเห็นช่องโหว่และเขาก็ไม่รีรอที่จะคว้ามันไว้ครับ
ปี 1799 นโปเลียนร่วมกับพวกพ้องทำการรัฐประหารรัฐบาลคณะดิเรกตัวได้อย่างง่ายดายและจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่เรียกว่าคณะกงสุลโดยตัวเขาเองขึ้นเป็นกงสุลเอกซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดแต่เพียงผู้เดียวแม้ภายนอกจะดูเป็นสาธารณรัฐแต่ในความเป็นจริงแล้วฝรั่งเศสอยู่ในมือของนโปเลียนอย่างเบ็ดเสร็จแล้วครับในช่วงเวลาที่เขาเป็นกงสุลเอกนโปเลียนไม่ได้หยุดแค่การรบเขาปฏิรูปประเทศอย่างมโหฬารเขาก่อตั้งธนาคารแห่งชาติจัดระเบียบระบบการศึกษาและที่สำคัญที่สุดคือการรวบรวมกฎหมายต่างๆเข้าไว้ด้วยกันเป็นประมวลกฎหมายนโปเลียนซึ่งเป็นรากฐานของกฎหมายแพ่งในหลายประเทศทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นแค่นักรบแต่เป็นนักปกครองที่มองการไกลด้วยความนิยมที่พุ่งสูงและความสำเร็จที่ประจักษ์นโปเลียนก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกครับปี 1804 เขาจัดพิธีราชาภิเษกตัวเองขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสที่มหาวิหารโนทรดัมในกรุงปารีสเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในพิธีนี้แทนที่จะให้สมเด็จพระสันตะปาปาเป็นผู้สวมมงกุฎให้นโปเลียนกลับเป็นคนเอื้อมมือไปหยิบมงกุฎมาสวมบนศีรษะของตัวเองมันแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความทะนงในศักดิ์ศรีของเขาอย่างที่สุดว่าเขาขึ้นมาเป็นจักรพรรดิได้ด้วยพลังของตัวเองไม่ใช่เพราะใครประทานให้จากเด็กหนุ่มยากจนจากเกาะเล็กๆกลายเป็นจักรพรรดิผู้ปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปตะวันตกชีวิตของเขาเหมือนนิยายเลยนะครับพอขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วนโปเลียนก็เริ่มสานต่อความฝันในการสร้างอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่สงครามปะทุขึ้นอย่างต่อเนื่องระหว่างฝรั่งเศสกับพันธมิตรของชาติต่างๆในยุโรปที่นำโดยอังกฤษเรียกว่าสงครามนโปเลียนนโปเลียนใช้กลยุทธ์ที่ล้ำสมัยเขาเคลื่อนทัพอย่างรวดเร็วโจมตีในจุดที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวและบ่อยครั้งที่กองทัพของเขาใช้จำนวนที่น้อยกว่าเอาชนะกองทัพที่ใหญ่กว่าได้ราวกับเป็นเรื่องตลกลองนึกถึงสมรภูมิออสเตอริสในปี 1805 ที่รู้จักกันในนามสมรภูมิแห่ง3จักรพรรดิที่ซึ่งกองทัพของนโปเลียนเผชิญหน้ากับกองทัพผสมของจักรวรรดิรัสเซียและจักรวรรดิออสเตรียนโปเลียนใช้กลยุทธ์ลวงศัตรูให้คิดว่าเขาอ่อนแอและกำลังจะล่าถอยและเมื่อศัตรูหลงกลเข้ามาในกับดักเขาก็ใช้กองกำลังสำรองที่ซ่อนไว้โจมตีจากด้านข้างและโอบล้อมเอาไว้ผลลัพธ์คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเขาชัยชนะแล้วชัยชนะเล่านโปเลียนกลายเป็นผู้ปกครองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุโรปเขาแต่งตั้งพี่น้องและญาติไปเป็นกษัตริย์และเจ้าชายในประเทศต่างๆที่เขาพิชิตได้ตั้งแต่สเปนไปจนถึงโปแลนด์และจากอิตาลีไปจนถึงเยอรมนีอาณาจักรของเขาแผ่ขยายออกไปอย่างไม่เคยมีมาก่อนจนยุโรปทั้งทวีปแทบจะอยู่ในกำมือของเขาแต่ในขณะที่เขาครองความยิ่งใหญ่บนแผ่นดินมีอยู่หนึ่งประเทศที่เขาไม่เคยเอาชนะได้เลยประเทศนั้นคืออังกฤษครับอังกฤษมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและนโปเลียนก็ไม่สามารถข้ามช่องแคบอังกฤษไปโจมตีได้เขาเลยพยายามใช้วิธีทางเศรษฐกิจแทนโดยการออกนโยบายที่เรียกว่าระบบภาคพื้นทวีปซึ่งเป็นการห้ามไม่ให้ประเทศพันธมิตรของฝรั่งเศสทำการค้าขายกับอังกฤษแต่แผนนี้ก็ล้มเหลวเพราะอังกฤษก็ใช้กองทัพเรือที่แข็งแกร่งของตัวเองตอบโต้กลับจนทำให้เศรษฐกิจของฝรั่งเศสเองก็เริ่มย่ำแย่และจากความล้มเหลวทางเศรษฐกิจนี้เองครับที่นโปเลียนจะเริ่มเผชิญกับจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเมื่อรัสเซียปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามนโยบายระบบภาคพื้นทวีปของนโปเลียนเขาจึงตัดสินใจที่จะสั่งสอนรัสเซียอย่างสาสมด้วยการยกทัพเข้าบุกรัสเซียในปี 1812 นโปเลียนรวบรวมกองทัพครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ยุโรปชื่อว่ากองทัพใหญ่มีทหารเกือบ 600,000 นายยกทัพมุ่งหน้าสู่รัสเซียแต่กลยุทธ์ของรัสเซียมันสุดยอดมากครับพวกเขาไม่ต่อสู้ตรงๆแต่ใช้วิธีเผาเมืองก่อนทิ้งพอทหารฝรั่งเศสเดินทางไปถึงเมืองไหนรัสเซียก็จะเผาเมืองนั้นทิ้งหมดไม่เหลือทั้งอาหารและที่พักอาศัยทหารของนโปเลียนต้องเดินทัพลึกเข้าไปเรื่อยๆสิ้นหวังมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ฤดูหนาวอันโหดร้ายของรัสเซียก็เริ่มเข้ามาแทนที่
ในที่สุดเมื่อพวกเขาไปถึงกรุงมอสโกสิ่งที่นโปเลียนเห็นก็คือเมืองที่กำลังลุกเป็นไฟรัสเซียเผาเมืองหลวงของตัวเองเพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของนโปเลียนพยายามรอให้ซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 1มาเจรจาขอสงบศึกแต่ก็ไม่มีคำตอบและเมื่อฤดูหนาวมาถึงอย่างเต็มตัวนโปเลียนก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องสั่งถอยทัพการถอยทัพครั้งนี้คือมหันตภัยครับทหารของเขาต้องเผชิญกับหิมะที่หนาวเหน็บขาดแคลนอาหารและการโจมตีจากทหารรัสเซียที่คอยซุ่มโจมตีอยู่ตามรายทางกองทัพ 600,000 นายที่เคยยิ่งใหญ่เหลือกลับมาเพียงไม่กี่หมื่นคนเท่านั้นเองความพ่ายแพ้ครั้งนี้ถือเป็นจุดจบของนโปเลียนในฐานะผู้ยิ่งใหญ่ครับชาติอื่นๆในยุโรปเห็นว่านโปเลียนไม่ได้ไร้เทียมทานอย่างที่คิดจึงรวมตัวกันเป็นพันธมิตรและประกาศสงครามกับเขาอย่างเต็มรูปแบบหลังจากที่แพ้สงครามครั้งใหญ่นโปเลียนก็ถูกบีบให้สละราชสมบัติและถูกเนรเทศไปยังเกาะเล็กๆที่ชื่อเกาะเอลบาในปี 1814 แต่คิดว่าคนอย่างนโปเลียนจะยอมแพ้ง่ายๆหรอครับเพียงแค่10 เดือนต่อมานโปเลียนก็หนีออกจากเกาะเอลบาได้สำเร็จเขากลับมายังฝรั่งเศสพร้อมทหารไม่กี่ร้อยนายแต่ทหารฝรั่งเศสที่ถูกส่งมาจับกุมเขากลับหันมาภักดีต่อเขาอีกครั้งประชาชนต้อนรับเขาอย่างฮึกเหิมและเขาก็กลับคืนสู่บัลลังก์ได้ในชั่วพริบตาช่วงเวลาที่นโปเลียนกลับมาครองราชย์นี้รู้จักกันในนาม100 วันแต่การกลับมาครั้งนี้สั้นและเต็มไปด้วยความตึงเครียดเพราะทั้งยุโรปต่างรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อโค่นล้มเขาให้ได้สมรภูมิสุดท้ายเกิดขึ้นที่วอเตอร์ลูในเบลเยียมในปี 1815 กองทัพของนโปเลียนต้องเผชิญหน้ากับกองทัพพันธมิตรที่นำโดยดุ๊กแห่งเวลลิงตันจากอังกฤษและนายพลบลิกเคอร์จากปรัสเซียการรบดำเนินไปอย่างดุเดือดและสูสีแต่ในที่สุดความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยและการมาถึงของกองทัพปรัสเซียที่เข้ามาเสริมกำลังในเวลาที่นโปเลียนคาดไม่ถึงก็ทำให้เขาล้มเหลวนโปเลียนพ่ายแพ้อย่างราบคาบที่วอเตอร์ลูและนั่นคือจุดจบของเรื่องราวของเขาบนแผ่นดินยุโรปอย่างแท้จริงครับหลังความพ่ายแพ้ที่วอเตอร์ลูนโปเลียนถูกเนรเทศอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เกาะใกล้ๆเหมือนเดิมแล้วครับเขาถูกส่งไปไกลถึงเกาะเซนต์เฮเลนาซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่ห่างไกลกลางมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครหนีรอดกลับมาได้อีกเขาใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอยู่ที่นั่นอย่างโดดเดี่ยวและสิ้นหวังจนกระทั่งเสียชีวิตในปี 1821 ด้วยวัย 51 ปีเรื่องราวของเขาก็จบลงเพียงเท่านี้แต่ถึงแม้ชีวิตของเขาจะจบลงแต่สิ่งต่างๆที่เขาทิ้งไว้กลับยังคงอยู่และส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อโลกเราจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายนโปเลียนการปฏิรูปการบริหารประเทศหรือแม้แต่แนวคิดชาตินิยมที่เขาสร้างขึ้นมาทั้งหมดนี้ล้วนเป็นมรดกที่นโปเลียนได้มอบไว้ให้แก่โลกนโปเลียนโบนาปาร์ตอาจไม่ใช่คนดีที่ใครๆจะรักแต่เขาคือคนที่ยิ่งใหญ่คืออัจฉริยะทางทหารคือผู้นำที่ทำให้คนฝรั่งเศสรู้สึกภาคภูมิใจในชาติของตัวเองและเขาคือแรงบันดาลใจให้คนอีกมากมายที่อยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองจากเด็กหนุ่มบนเกาะเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจสู่การเป็นจักรพรรดิผู้คุมชะตาของยุโรปเรื่องราวของเขาอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องเล่าในอดีตแต่ถ้าเราลองมองดีๆจะเห็นว่ามีหลายอย่างที่ยังคงสะท้อนมาถึงยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทะเยอทะยานอำนาจและการเมืองเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวของนโปเลียนโบนาปาร์ตชายผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้มาด้วยโชคช่วยแต่มาด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นล้วนๆถ้ามีประวัติศาสตร์ของใครที่อยากฟังอีกบอกผมมาได้เลยนะครับแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังในตอนหน้าสำหรับวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอดีตต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกและได้ประโยชน์จากการเดินทางของเราในครั้งนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ